สวัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้แจ็คมาชวนทำเค้กโรลสตรอเบอรี่ค่ะสูตรเค้กโรลสูตรนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยากนะคะปริมาณและอัตราส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยค่ะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะก่อนอื่นเรามาเตรียมพิมพ์กันก่อนค่ะวันนี้ใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะขนาด 9x9 นิ้วค่ะทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นพิมพ์และก็ด้านข้างพิมพ์นะคะจากนั้นก็วางกระดาษไขรองอบลงไปค่ะเตรียมพิมพ์เค้กเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะเริ่มจากการแยกไข่แดงและไข่ขาวนะคะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2ค่ะจำนวน4ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันค่ะถ้าไม่มีไข่เบอร์ 2ก็อาจจะใช้เป็นเบอร์ 1แทนได้นะคะหลังจากแยกไข่เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะมาตีไข่ขาวค่ะเปิดสปีดความเร็วปานกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยค่ะจากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะน้ำตาลทราย90 กรัมจะแบ่งใส่ทั้งหมด3ครั้งนะคะแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ20 วิค่ะหลังจากใส่น้ำตาลทรายลงไปจนหมดแล้วนะคะก็ให้เราตีต่อค่ะจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลตั้งยอดปานกลางประมาณนี้ค่ะจากนั้นให้เราใส่ไข่แดงลงไปค่ะไข่แดงที่เราแยกไว้4ฟองนะคะใส่ลงไปในไข่ขาวแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วปานกลางตีให้เข้ากันใช้เวลาไม่นานค่ะประมาณ1นาทีค่ะพอตีเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะใส่แป้งเค้กค่ะร่อนแป้งเค้กลงไปในส่วนผสมค่ะสูตรนี้ไม่มีผงฟูนะคะจากนั้นก็คนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพอคนตะล่อมส่วนผสมเข้ากันดีนะคะเราก็จะใส่กลิ่นวานิลาค่ะแล้วก็คนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะต่อไปเราจะใส่ส่วนของเหลวค่ะก็จะมีน้ำมันและนมสดค่ะผสมน้ำมันและนมสดให้เข้ากันจากนั้นตักส่วนผสมส่วนหนึ่งไปผสมกับน้ำมันและนมสดค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วเทกลับไปในส่วนผสมเดิมค่ะแล้วก็คนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันคนจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะนำไปเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะเทส่วนผสมลงไปในพิมพ์จนหมดแล้วนะคะก่อนนำเข้าอบก็ให้เราเคาะเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อไล่อากาศค่ะอบด้วยอุณหภูมิ170องศานะคะใช้ไฟบนล่างค่ะใช้เวลา17นาทีค่ะหลังจากครบเวลาแล้วนะคะก็นำเค้กออกมาจากเตาค่ะเคาะเบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวค่ะพักไว้ให้อุ่นๆนะคะเราก็ยกเค้กออกมาจากพิมพ์ได้เลยค่ะแล้วก็พักเค้กไว้ให้เย็นค่ะต่อไปเรามาเตรียมสตรอเบอรี่ค่ะล้างสตรอเบอรี่ให้สะอาดแล้วก็สับให้แห้งค่ะจากนั้นก็ใช้มีดตัดส่วนของใบออกค่ะเสร็จแล้วพักสตรอเบอรี่ไว้ก่อนค่ะต่อไปเรามาตีวิปปิ้งครีมค่ะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปในวิปปิ้งครีมค่ะจากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วปานกลางค่อนไปทางสูงนะคะตีให้วิปปิ้งครีมขึ้นฟูค่ะเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ในตู้เย็นก่อนค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเตรียมตัวเค้กกันค่ะหลังจากที่พักเค้กไว้จนเย็นแล้วนะคะก็ให้เราลอกกระดาษไขรองอบออกค่ะจากนั้นก็ตัดขอบเค้กค่ะด้านหนึ่งตัดตรงอีกด้านหนึ่งตัดเฉียงค่ะจากนั้นก็นำวิปปิ้งครีมที่เราตีไว้มาปาดให้ทั่วเค้กค่ะด้านบนของเค้กที่เราจะวางสตรอเบอรี่เราจะปาดวิปครีมให้มีลักษณะเป็นเนินสูงขึ้นมานะคะแล้วก็วางสตรอเบอรี่ลงไปค่ะจากนั้นก็ปาดวิปปิ้งครีมทับลงไปบนสตรอเบอรี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ จ
หลังจากปาดวิปครีมเสร็จแล้วก็ม้วนได้เลยนะคะม้วนง่ายๆนะคะไม่ต้องกลัวแตกค่ะจากนั้นก็รัดให้แน่นค่ะใช้ไม้บรรทัดช่วยนะคะแล้วก็ดึงกระดาษด้านล่างให้ตึงค่ะเสร็จแล้วให้นำเค้กไปแช่เย็นอย่างน้อย2 ชั่วโมงก่อนที่จะนำมาตัดนะคะหลังจากแช่เย็นไว้ครบ2 ชั่วโมงแล้วนะคะก็สามารถนำเค้กออกมาตัดแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะสูตรเค้กโรลสูตรนี้ทำไม่ยากนะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำกันดูค่ะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ